ICTV ขอเสนอรายการใครที่มีหูให้เขาได้ยิน We want to be the chosen. เราอยากจะเป็นผู้ที่ถูกเลือก Why? ทำไมล่ะครับ For the greater purpose. เพื่อจุดประสงค์ที่ยิ่งใหญ่กว่า Because your position in heaven เพราะว่าตำแหน่งของคุณในสวรรค์นั้น will not be determined when you go to ไม่ heaven, ได้ขึ้นอยู่ตอนที่คุณไปถึงสวรรค์ but it will be determined on what you do here on earth. แต่มันจะเกิดขึ้นสำหรับสิ่งที่คุณได้ทำบนโลกนี้เพื่อที่จะได้ตำแหน่งในสวรรค์ I realize God has called us to one place only, ฉันรู้อย่างหนึ่งว่าพระองค์ได้เรียกฉันมาเพื่ออะไร is to follow Him. คือที่จะตามพระองค์ Amen. I don't care what I do. ฉันไม่สนใจหรอกว่าฉันต้องทำอะไร If He tells me to stop preaching today, ถ้าพระเจ้าบอกให้ฉันหยุดเทศนาวันนี้ I'll just stop preaching. ฉันก็จะหยุดเทศนา That's it. มันก็แค่นั้น But then I'll know that He'll have another direction for me. แต่ฉันก็จะรู้ว่าพระองค์จะมีจุดหมายอีกที่หนึ่งให้ฉันอย่างแน่นอน And I'm open. และฉันเปิดสำหรับเรื่องใหม่ๆเสมอ And that was how Joseph's life was. นั่นคือวิธีที่ชีวิตของโยเซฟได้ดำเนินไป Because a Christian life is not an easy life. เพราะว่าชีวิตการเป็นคริสเตียนไม่ใช่ชีวิตที่ราบเรียบ You're going to experience everything just like those people out there that do not know God. คุณก็จะมีประสบกับหลายสิ่งหลายอย่างที่อยู่ข้างนอกเหมือนกับชาวโลกได้ประสบ And worse, และยิ่งแย่กว่าด้วย you got to do it in the right way แต่คุณจะต้องทำโดยวิธีทางที่ถูกต้อง because you're God's เพ child. ราะว่าคุณนั้นเป็นลูกของพระเจ้า So actually being a Christian, your life is much heavier than the people out there. การเป็นคริสเตียนเนี่ยชีวิตของคุณจะลำบากยิ่งกว่าคนที่เป็นชาวโลกด้วยซ้ำไป This is a fact. นี่เป็นความเป็นจริง I'm not going to give you a gospel that tells you that everything's going to be la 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 la. ฉันยังไม่ได้มาเทศนาสิ่งที่แบบว่าง่ายๆแล้วก็เป็นชีวิตเรียบง่ายหรอกมันไม่ใช่อย่างนั้น That's not truth. อันนั้นไม่ใช่ความเป็นจริง But what I can promise you แต่สิ่งที่ฉันสัญญากับคุณได้ว่า is through those trials, เมื่อผ่านประสบการณ์ยากลำบากเหล่านั้น through those tests, ผ่านการทดสอบเหล่านั้น which you must go through ซึ่งคุณจะต้องผ่าน to go to a higher level เพื่อที่จะก้าวไปสู่ในระดับที่สูงขึ้ in น transformation. การเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณ It's a work of transformation มันเป็นการงานของการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในชีวิตข for อง the คุณ new creation. เพื่อถึงการสร้างใหม่ในตัวคุณ See, you are a new creation in Christ. คุณเป็นผู้ที่ถูกสร้างใหม่ในพระเยซูคริสต์ And being a new creation, that means you are not just flesh, เมื่อมาเป็นผู้ถูกสร้างใหม่แปลว่าคุณไม่ได้เป็นเนื้อหนังแต่อย่างเดียว but you are a spirit being แต่ว่าคุณเป็นตัวตนที่เป็นวิญญาณ that has a soul, ที่มีจิต and you live in a flesh body. และคุณจะอาศัยชีวิตของคุณในร่างกายที่เป็นเนื้อหนังเท่านั้น You are a unique creation. คุณได้ถูกสร้างขึ้นมาโดยที่ไม่มีอะไรมาซ้ำแบบคุณได้เลย You are a new creation. คุณได้ถูกสร้างใหม่ How awesome! มันช่างเลิศจริง You are a spirit being ๆ คุณเป็นสิ่งที่เป็นวิญญาณ with a soul. ที่มีจิต You know how to think. คุณรู้วิธีที่จะคิด You know how to connect with the earth. คุณรู้วิธีจะสัมผัสกับทางโลกได้ And you live in this earth body. และคุณก็มีชีวิตอยู่ในกายที่เป็นของโลกนี้ด้วย What special treasure you are คุณเป็นสิ่งที่มีค่าและเป็นสมบัติอันล้ำค่าจริง in an earthen vessel. ๆ คุณอยู่ในภาชนะที่เป็นภาชนะของโลกเท่านั้น And what happened to Joseph? และอะไรเกิดขึ้นกับโยเซฟ So his brothers see him coming พี่ชายเห็นโยเซฟกำลังเดินมา far. เห็นแต่ไกลเลย Let's kill him. ฆ่าเขาดีกว่า Let's kill him. เราฆ่าเขาดีกว่า How can you hate someone so much that you want to murder them? คุณเกลียดคนมากขนาดไหนได้ที่จะสามารถคิดจะฆ่าเขาได้ Let me throw this in there for you. ขอฉันโยนอะไรให้นิดหนึ่ง You know the Bible says that anger รู้ไหมว่าพระคัมภีร์บอกว่า and murder ความโมโหและก็การฆาตกรรมเนี่ย brings the same judgment. นำการพิพากษาอันเดียวกันมาถึงคุณ You see, when a person is so filled with anger, คุณมองสิใครก็ตามที่มีความโกรธแค้นในหัวใจเต็มล้น
there's a spirit of murder behind it. มีวิญญาณแห่งการฆาตกรอยู่เบื้องหลังนั้น So beg God เช่นนั้นจงขอร้องพระเจ้าเถิด to deliver you from your anger. ที่จะปลดปล่อยคุณจากความโมโหร้ายของคุณเถิด Because if you don't come out of this, เพราะว่าถ้าเกิดคุณไม่ยอมเดินออกมาจากสิ่งนี้ you will be the one to persecute the Joseph in your เพราะ generation. ว่าคุณก็จะเป็นคนที่เป็นผู้ที่กล่าวโทษโยเซฟในยุคนี้ Ooh. It was his brothers who persecuted him, not an outsider. เป็นพี่น้องของเขาเองที่ทำร้ายเขาไม่ใช่คนข้างนอก So Joseph's, ใช่งั้นผู้ที่ your โยเซฟทั้งหลาย persecution การถูกทำร้ายของคุณ will come from the family of God. จะมาจากครอบครัวของพระเจ้า So know it. จงรู้เถิด It happened to Joseph. มันเกิดขึ้นกับโยเซฟไปแล้ว It'll happen to you. มันก็จะเกิดขึ้นกับคุณ And how will you deal with it? แล้วคุณจะจัดการกับเรื่องเหล่านี้อย่างไร Are you going to make it to the greater purpose? คุณจะเดินไปถึงจุดมุ่งหมายที่ยิ่งใหญ่กว่านี้หรือเปล่า Yes? ใช่ไหม Amen. เห็นไหม And let me tell you, ฉันขอบอกอะไรอย่าง it's worth it. มันคุ้มค่าจริง It's worth ๆ มัน it. คุ้มค่าจริง I can say it ๆ ฉันสามารถพูดได้ because we're one of the Josephs. เพราะว่าเราเป็นหนึ่งในโยเซฟเช่นเดียวกัน And what we're experiencing now, และสิ่งที่เรามีการประสบการณ์ที่เรามีอยู่ตอนนี้ I have to do this. ฉันต้องพูดทำอย่างนี้เลย Woo! Hallelujah! ฮาเลลูยา It's so glorious. มันเป็นสิ่งที่แบบไม่รู้จะหาคำบรรยายใดๆเลย This walk, this place. การเดินกับพระเจ้าอย่างนี้มันช่างยิ่งใหญ่ I never experienced anything so glorious before in my whole life. ฉันไม่เคยมีประสบการณ์อันยิ่งใหญ่ขนาดนี้มาในชีวิตมาก่อนเลย Every day. ทุกๆวัน But what happened to Joseph? และอะไรเกิดขึ้นกับโยเซฟ He comes to his brothers. เขาก็มาหาพี่ชายของเขา You dreamer. เฮ้ยนักฝัน You dreamer. วันเจ้านักฝัน Let's see how far your dream is going to ดู go. เดี๋ยวความฝันเจ้าจะไปไกลแค่ไหน They threw him into a pit. เขาโยนโยเซฟเข้าไปในหลุม He wasn't killed เขาไม่ได้ถูกฆ่านะ by his brothers โดยพี่ชายบรรดาพี่ชายของเขา because the eldest brother เพราะว่าพี่ชายคนโต begged them not to. ได้ขอร้องไม่ให้ทำเช่นนั้น So they devised a plan. เขาก็เลยทำแผนการใหม่ขึ้นมา Let's sell him to the Midianites. ให้เราขายให้กับพวกมีดีไนท์ดีกว่า Okay, you know in the Bible when you read about all those ites, the Midianites, all the ites, the Edomites, all the ites, and the Hittites, they represent demonic groups. ในพระคัมภีร์เวลาเราเห็นชื่อต่างๆ ที่ลงท้ายด้วยไอซ์ต่างๆนะฮะสิ่งนี้เป็นลักษณะแทนของสิ่งที่เป็นวิญญาณชั่ว You learned from me a couple of weeks ago that Egypt represents the world system, yes? คุณก็ได้เรียนรู้จากฉันไปแล้วว่าอียิปต์เนี่ยหมายถึงว่าระบบของโลกหรือว่าทางโลก So when you read the word, learn to see what it means in the spiritual. เมื่อคุณอ่านถ้อยคำแล้วให้เข้าใจในฝ่ายวิญญาณของเขาด้วย Because the Bible says only the spirit will beget the spirit. เพราะว่าในพระคัมภีร์บอกว่าผู้ที่เข้าใจฝ่ายวิญญาณจะเข้าใจเรื่องของวิญญาณ Okay, but only the natural only can understand natural และ things. ผู้ที่เป็นของทางเนื้อหนังหรือทางโลกก็จะเข้าใจในสิ่งที่เป็นของเนื้อหนังหรือทางโลกเท่านั้น Okay, so here now his brothers are wanting to sell him to the Midianites. คราวนี้พวกพี่ชายเนี่ยพยายามที่จะขายให้กับ Midianites is it Yes, Midianites, yes. Ishmaelites? Ishmael. Oh, sorry, it's the Ishmaelites. ขายให้กลุ่มอิชมาเอลนะครับ Now, they did that. They sold him. เขาก็ทำเช่นนั้นเขาขายโยเซฟไป Father's favorite son. ลูกคนโปรดของพ่อ They sell him. เขาขายไป And then they take his beautiful colored jacket แล้วก็เอาเสื้อคลุมอันสวยงามของโยเซฟ and they kill an animal แล้วไปฆ่าสัตว์ตัวหนึ่ง and they put blood of the animal all over this coat แล้วก็เอาเลือดเนี่ยมาสาดใส่เสื้อคลุมตัวนั้น and they go home แล้วเขากลับบ้านไป and they ask the father, is this your son's? แล้วก็ไปถามพ่อว่านี่เสื้อคลุมของลูกชายคนเล็กหรือเปล่า Father says, yes. บอกว่าใช่พ่อตอบ He must have been torn by beast. โอ้ต้องมีสัตว์ร้ายมาฆ่าเขาแน่นอนเลย From that day, จากวันนั้น
The Bible says พระคัมภีร์ได้บอกไว้ว่า that his father was so sad ว่าพ่อนั้นเศร้ามากๆเลย and that this sadness would go with him to the grave. แล้วความเศร้านี้จะไปกับเขาจนถึงวันตายของเขาเลย Israel's sons ลูกของอิสราเอล had to watch their father ต้องจำเป็นที่จะต้องเห็นพ่อของเขา be in such sadness for years upon years ทนดูพ่อเขาเศร้าเป็นปีๆเลย from this one lie จากการโกหกครั้งนี้ครั้งเดียว that his son was dead and torn by a beast ว่าลูกชายคนเล็กนั้นตายและถูกฆ่าโดยสัตว์ร้าย His father was hurting ความเจ็บปวดนั้นคุณพ่อนั้นมีมาก and now a prince of God คราวนี้เจ้าชายของพระเจ้า all of you ทุกๆคนในที่นี้ if you are God's child ถ้าเกิดคุณเป็นลูกของพระเจ้า know it today จงรู้เถิดวันนี้ว่า you are a prince and a princess คุณนั้นเป็นเจ้าชายและเจ้าหญิง know it จงรู้ในใจของคุณเถิด The Bible says that God is the King of Kings ในพระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้านั้นเป็นกษัตริย์เหนือกษัตริย์ Now if he's King of Kings and you are his child และถ้าเกิดพระองค์เป็นกษัตริย์เหนือกษัตริย์และเราเป็นลูกของพระองค์ then what does that make you นั่นหมายความว่าคุณเป็นอะไรล่ะ a prince and princesses เป็นเจ้าชายและเจ้าหญิงไงคะ yes ใช่ไหม we are priests and kings that's what the Bible says we are priests and kings เราเป็นปุโรหิตและเราเป็นกษัตริย์นั่นคือสิ่งที่พระคัมภีร์บอก I need you to know this คุณจะต้องเข้าใจและรู้ตรงนี้ด้วย Joseph was from the royal family of Israel โยเซฟนำมาจากครอบครัวราชนิกุลของอิสราเอล they are royal เขาเป็นราชนิกุล this is a family that God handpicked himself นี่คือครอบครัวที่พระเจ้าได้ใช้มือของพระองค์นั้นหยิบขึ้นมาเอง they are God's children นี่คือลูกของพระเจ้า and we are spiritual Israel และเราเป็นอิสราเอลฝ่ายวิญญาณ that's what we represent spiritual Israel เรานี่เป็นตัวแทนของฝ่ายวิญญาณของอิสราเอล the faith of Abraham เป็นความเชื่อของอับราฮัม the Bible says that when God told Abraham ในพระคัมภีร์บอกว่าเมื่อพระเจ้าบอกอับราฮัมว่า you have children as many as the sands of the sea เจ้าจะมีลูกมากกว่าเท่ากับทรายในทะเล and you have children as the stars in the และ sky เจ้าจะมีลูกมากเท่ากับดวงดาวบนท้องฟ้า what he was saying is Abraham you're going to have natural children on the earth สิ่งที่พูดอยู่ตรงนี้คือว่าอับราฮัมเจ้าจะมีลูกฝ่ายธรรมชาติคือสิ่งที่อยู่บนทรายนั้น and you're going to have children in spiritual as much as up there that's in the sky และเจ้าจะมีลูกฝ่ายวิญญาณนั้นมากเท่ากับดวงดาวที่อยู่บนท้องฟ้า today you are the children of Abraham also วันนี้คุณก็คือลูกของอับราฮัมเช่นเดียวกัน which is children by faith นั่นคือลูกที่มาด้วยความเชื่อ Joseph knew who he was โจเซฟเขารู้ว่าเขาเป็นใคร so no matter what he went through in his life ไม่ว่าเขาจะประสบสิ่งใดในชีวิตของเขา the place that I'm going to leave you today สิ่งที่ฉันจะทิ้งท้ายในวันนี้คือ is that Joseph is now a slave คือโยเซฟทุกวันนี้ตอนนี้มาเป็น in this story up to this moment ในจุดนี้ที่พูดถึงในเรื่องนี้ตอนนี้โยเซฟมาเป็นทาส a son of a royal family บุตรของผู้ที่เป็นราชนิกุล God's royal family ราชนิกุลของพระ the เจ้า Israelite children เป็นบุตรของชนชาติอิสราเอล has now been sold to the enemy as a slave ได้ถูกขายให้กับศัตรูเพื่อไปเป็นทาส and this is what the Bible says และนี่คือสิ่งที่พระคัมภีร์เขียนไว้ว่า I'll just give you exactly what it says in chapter 39 ในบทที่39 in verse 2 ในข้อ the Lord was with Joseph 2พระเจ้านั้นอยู่กับโยเซฟ and he was a successful man และเขาเป็นผู้ที่เจริญรุ่งเรือง if the Lord is with you ถ้าพระเจ้าอยู่กับคุณ you will be a successful man คุณจะเป็นผู้ที่ and เจริญ you will be a successful woman คุณจะเป็นผู้ที่ประสบผลสำเร็จ thank you everybody ขอบคุณนะทุกคน